ใหม่โออิชิฮันนี่เลมอนน้ำตาล 0% สิ่งดีๆ เพื่อตัวคุณ ใส่ใจตัวเองได้ทุกวันซินไฟเบอร์จากฟาสฟาร์มานมเปรี้ยวดัชมิลประโยชน์ดีๆ ให้คุณทุกวันปาวินวอชชนะคราบหนักช่วยลดกลิ่นอับหอมฟินทุกกลิ่น คุณอีกแล้วเหรอ นี่ผมซื้อมาตามที่คุณบอกเลย เฮ้ยคุณไหม้หมดแล้วเนี่ยนี่ไม่ใช่ความผิดต่อรายการฉันแล้วเนี่ยมันคุณมัน งั้นถือว่าตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนบ้านกันแล้วนะคุณเรียกผมว่าคิมได้เลยนะ ใหม่เนี่ยโหเราก็เห็นแล้วตัวท็อปอยู่แล้วสวยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเล่นเป็นคนรวยเขาเล่นเป็นวันทองอะไรอย่างเงี้ยเป็นพีเรียดไปเลยเราก็มองว่าเราลองให้ใหม่ดูเป็นคนธรรมดาดูไหมเป็นแบบผู้หญิงที่แบบเหมือนกับว่ามีภาระไม่ได้จนแต่ก็ไม่ได้รวยแล้วเป็นในบทเนี่ยนับดาวเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนที่แบบเหมือนกับกล้าได้กล้าเสียกล้าพูดกล้าทำแต่ว่าไม่ได้เป็นคนแบบแต่งตัวฉูดฉาดหรือว่าเปิดอะไรเยอะแต่ในขณะเดียวกันพอเขาไปเป็น MC รายการขายของเขาต้องทำในสิ่งที่เขาไม่ได้อยากทำเลยต้องโชว์เยอะต้องขายของนี่จริงตัวเขาเป็นคนแบบเหมือนแบบอยากอยู่นิ่งๆมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ยอมคนแต่อาชีพที่เขาจะต้องทำเนี่ยทำให้เขาต้องยอมคนต้องอะไรเงี้ยตรงนี้เป็นจุดที่เราก็พยายามดีไซน์ให้ตัวคอสตูมของใหม่เนี่ยมีความเรียบง่ายที่สุดเป็นคนหน้าตาดีที่เราสามารถเห็นด้วยไปไม่ได้ดูเป็นสตาร์เป็นอะไรเงี้ยกดไม่ค่อยลงหรอกแต่ก็พยายามกดนะครับ และการอยู่คนเดียวก็จะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปค่ะ เพราะ Wish You a Home จะคอยอยู่เคียงข้างจะทำให้ทุกคนรักการออกกำลังกายมากขึ้นค่ะ ราคาปกติ คุณก็รู้ว่าชุดมันโป๊แล้วไม่ดึงออกทำไมให้นับเซฟตัวเองบ้างไม่ได้หรอ มองไปเขาก็เอาไปไม่ได้ จะซีเรียสทำไมล่ะครับ เราก็เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยแหละค่ะที่ไม่ได้แตกต่างอะไรจากคนอื่นหรือสเปเชียลมากเลยค่ะก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่ชอบทำงานรักครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยหมายว่าเขามีเสน่ห์ตรงที่เขาเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็แบบเป็นคนเสียสละคนหนึ่งอะ พี่ลองคิดถึงนับได้ไหมอะคิดถึงนับว่านับพยายามขนาดเนี้ยเพื่ออะไรอะนับขอพี่สายนับบอกมีแค่นิดเดียวเลยอะนับขอพี่ดาวิกาว่ามันยากตรงที่นับดาวเขามีพี่น้องแล้วหนูว่าเป็นลูกคนเดียวหนูก็เลยไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของความแบบความงอนความเสียใจน้อยใจที่แบบแม่รักพี่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะและซึ่งปมเนี้ยมันเป็นปมใหญ่ของนับดาวแล้วดาวิกาก็ไม่เข้าใจความรู้สึกก็เลยต้องแบบทำการบ้านตรงเนี้ยหนักๆเลยอะค่ะเพื่อให้เราแบบให้เรากลายเป็นคนที่มีพี่น้องอะไรเงี้ยแล้วเข้าใจให้ได้นิสัยนับดาวที่เหมือนใหม่คงเป็นชอบทำงานเป็นเพื่อนบ้านที่เพิ่งเลื่อนขั้นเป็นเพื่อนร่วมงาน ชีวิตฉันตอนนี้มันโคตรจะวุ่นวายเลย นี่มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่คุณมีปัญหากันนะ ว่าฉันจะไม่มีใครได้ยังไงวะ แกจะได้แชร์เรื่องราวในชีวิตแกให้ใครสักคนไง ถ้านับดาวในภาคของชีวิตปกติอ่ะเขาเป็นคนกล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออกเหมือนกับกล้าที่จะออกความเห็นน่ะใหม่เป็นงั้นเลยนะใหม่แรกๆเจอพี่ว่าพี่หนูชอบอย่างนั้นหนูไม่ชอบอย่างนี้ซึ่งพี่ชอบนะเพราะคนเราเวลาทำงานกันมันต้องจูนกันอ่ะเมื่อก่อนใหม่เขาเวลาอยู่ในกองเขาจะเป็นคนเดินแบบมีความมั่นใจแต่นับดาวจะเป็นคนเดินงอหน่อยอยู่แล้วเพราะว่ามันจะกลัวคำวิจารณ์มันจะกลัวนั่นนี่คือมันเป็นคนกล้าแสดงความคิดเห็นแต่มันจะไม่ชอบให้ใครจับจ้องอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่มีข่าวอะไรของนับดาวที่เป็น MC แล้วเขารู้สึกเขาผิดเขาพลาดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบเหมือนมีใครมองฉันหมดแล้วใหม่ตอนนี้ก่อนเดินเข้าฉากบางครั้งก็จะมีความปกติใหม่เขาจะแบบบางทีบางโชว์โชว์เอวบางทีตอนนี้เขาก็จะเดินก้มๆแบบมีใครมองหนูหรือเปล่าแต่จริงเมื่อก่อนเขาไม่เป็นไงแล้วก็อีกสิ่งนึงก็คือตาของใหม่จริงๆครับตัวดาวิกาเป็นคนมีความสุขอ่ะเขาจะมี energy ตลอดเวลาแล้วเขาจะเหมือนกับเวลาเราคุยเลยเขาตาเขาจะแบบเหมือนฟังเราอ่ะแล้วแบบพร้อมจะรับตาโตแต่พอเป็นนับดาวในภาคแบบเวลาที่ต้องเล่นดราม่าบางทีเราคุยเลยเขาจะตาเศร้าๆหงอยๆอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะแต่แบบเขาพี่ว่าเขาทำการบ้านมาคุณผมสั่งของรายการคุณมาเนี่ยทำไมมันพังแล้วอะของรายการคุณราคาก็แพงไปพังง่ายอย่างเงี้ยพี่ใหม่ชอบแกล้งผมน่าจะได้เห็นกันเดี๋ยวจะอินเสิร์ตมาใส่ให้ดูเรื่อยๆนะครับพี่ใหม่แกล้งผมเยอะขนาดไหนในซีรีส์นะครับ แล้วก็พี่ใหม่เก่งมากครับเป็นอย่างจริงๆก็เราก็รู้แล้วว่าเขาเก่งนะแต่พอได้มาทำงานร่วมกันก็ยิ่งรู้สึกว่านี่แบบเขาแบบโปรเฟชชั่นอลมากเลยในการทำงานแล้วก็ในชีวิตประจำวันในกองเขาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นคนน่ารักคืออย่างส่วนตัวเราเจอเขาครั้งแรกเราก็มีความเกรงมีความแบบเนาะ
แต่ว่าเขาเป็นคนเฟรนลี่มากเป็นคนแบบชวนคุยเป็นคนที่เหมือนเพราะว่าเขาด้วยแหละมันเหมือนเลยเป็นการที่แบบว่าละลายพฤติกรรมอะไรของเราไปด้วยอะไรเงี้ยมันเลยทำงานกันง่ายมากตั้งแต่คิวแรกๆครับ บอกไปเลยว่ารักขนาดไหนบอกมา ไม่ได้ร้อนเลยขนาดไม่มีแดดนะ เขาเป็นไรอะค่ะ เขาเป็นไรอะค่ะ ต้องเตรียมท่อแอร์มาทุกครั้งแล้วล่ะ บอกเอาสายมาเส้นนึงได้ไหมครับใช้ก็ได้มาดู อุ้ยฟูดซัพพอร์ตแล้วก็แอร์ซัพพอร์ต ด้วยอายุที่ใกล้เคียงกันครับกับออฟกับใหม่อะไรเงี้ยก็เลยคุยกันได้รู้เรื่อง แล้วก็เหมือนเป็นวัยที่กำลังจะโตไปใกล้ๆกันอ่ะคือเขาก็สร้างบ้านผมก็กำลังจะสร้างบ้านเขาอยากซื้อนาฬิกาผมก็เล่นนาฬิกาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยคุยกันได้ครับว่ามันคุยกันรู้เรื่องแล้วงานทำงานก็ง่ายเลยเพราะว่าเราไปเวิร์กช็อปกันอยู่แล้วออฟไบท์ใหม่3คนไปเวิร์กช็อปกันก็สนุกนะเหมือนแบบได้คือง่ายๆมันเหมือนเป็นการไปละลายพฤติกรรมอ่ะคุยกันก่อนหน้านั้นแล้วครับมันเลยทำให้การทำงานทุกอย่างออกมาง่ายมากโอเคขอบคุณครับเปิดมาก็โอเคแล้วเกิดอะไรขึ้นไม่อยากใช้รถคันนี้แล้วเหรออยากพูดอะไรพูดเลย ขอบคุณครับผมเนี่ยในเรื่องเนี่ยชื่อแทนคุณครับคาแรคเตอร์เนี่ยก็จะเป็นเป็นผู้ชายอบอุ่นเป็นผู้ชายแบบเฮ้ยเป็นคนทนเป็นแบบสุภาพบุรุษเจนเทิลแมนอะไรเงี้ยที่โตมาพร้อมกับนับดาวอะไรเงี้ยครับแบบเหมือนเรียนมาพร้อมกันแล้วเราก็แอบชื่นชอบเขามาตั้งแต่ตอนเรียนแล้วก็พอทำงานเนี่ยก็ได้มาทำงานด้วยกันแล้วก็พอทำไปทำมาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันคงพัฒนาได้อะไรแบบนี้มันก็ไปเรื่อยๆของมันครับมันก็จะต่างจากตัวออฟเองหน่อยเพราะว่าออฟเองก็จะเป็นคนที่แบบทะเลนกวนตีนพูดจาแบบกวนๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตัวแทนคุณเนี่ยก็จะออกแนวนิ่งๆหน่อยเป็นแบบผู้ชายอบอุ่นรักแมวอย่างเงี้ยการเป็นแทนคุณของออฟเหรอเขาก็จะด้วยความที่เขามีบุคลิกที่แบบมีตัวสูงนะแล้วก็มีความแบบค่อนข้างถ้าเขาไม่รู้จักใครเขาจะนิ่งๆเหมือนกันนะออฟมาเราก็เอาตรงจุดนั้นมาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวละครตัวนี้น่าสงสารนะคือความที่เขารักโดยที่เขาไม่หวังอะไรตอบแทนนะเขารักนางเอกแล้วก็ช่วยนางเอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ปัญหาจนบางครั้งแบบพอคัดที่แบบโอ้โหออฟเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับอะไรอย่างเงี้ยคือแบบออฟมาเขามีความหวังดีเขาไม่ได้อยากครอบครองแต่เขาหวังดีเขาเป็นห่วงอะไรเงี้ยทำได้ดีเลยแหละโดยเฉพาะพวกฉากดราม่าเวลาอยู่กับแมวอะไรเงี้ยน่ารักเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเอามาก่อนถอยเอาตัวออกมาก่อนมุดลงไปใต้รถกูละงงมากนี่อร่อยมากมันอร่อยมากมึงจริงแซลมอนโอ้โหนี่แซลมอนนอร์เวย์นะกูยังต้องกินแซลมอนไทยนี่กินอันนี้กินปลาทูไทยนี่อร่อยมากนะปลาทูอะคือหลักๆคือตัวพี่อ่ะเคยเห็นเขาตอนงานแถลงข่าววันนั้นแถลงข่าวเรื่องทฤษฎีจีบเธอมั้งพี่ว่าเฮ้ยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยก็พยายามไปพูดกับทางคนเจมส์ทีมต่อว่าชอบคนนี้อยากทำงานด้วยก็ได้ทำงานร่วมกันใน46วันพอเจอกันก็พอมีบทอะไรที่พี่รู้สึกมันน่าสนใจแล้วเขาทำได้อะพี่จะนึกถึงเขาอย่าง46วันเนี้ยเราจะเห็นเขาเป็นภาพแบบทะเลนหน่อยกวนตีนไมล์ตลอดเวลาแต่พอมาเรื่องเนี้ยจะเห็นเขานิ่งแล้วก็ค่อนข้างเก็บความรู้สึกมีปมครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เห็นออฟอีกแบบหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่พัฒนาคือหลังจากที่เขาไปเล่นน็อตมีมาเขาดราม่าเก่งมากตอน46วันพี่ยังรู้สึกว่าเขายังค่อนข้างมีปัญหาเรื่องดราม่าอยู่เลยอะแต่พอแบบวันนั้นเราถ่ายฉากดราม่าของออฟซึ่งแบบวันนั้นวันเดียวเช้าถึงตี3มั้งออฟเกือบทุกซีนเพราะมันเป็นคอนโดออฟอะแล้วก็มีแมวมีนั่นมีนี่มีครอบครัวมีอะไรหลายๆอย่างอะโอ้โหดราม่าเขากระจายแล้วแบบพี่บอกว่าเอ้ยออฟเดี๋ยวเราต้องนี้น้ำตาไหลนะพูดไปแป๊บเดียวน้ำตาไหลเลยเหมือนกับเขามีสมาธิขึ้นแล้วเขาแบบรู้ตัวว่าเขาจะเล่นดราม่ายังไงอ่ะก็น่าจะเป็นการร่วมมือกันของเราทั้ง3คนแหละออฟไบท์ใหม่อะไรเงี้ยครับที่เราเวลาเราเจอแบบซีนยากๆหรืออะไรยากๆเราก็จะช่วยกันให้มันผ่านไปได้ดีหรือว่าเราไม่เก็ตว่าตัวละครนี้จะต้องรู้สึกยังไงหรือว่าเราต้องยืนยังไงหรืออะไรยังไงคนก็จะช่วยกันครับคือผมต้องยอมรับก่อนเลยว่าผมเป็นคนเล่นละครแบบไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอแบบใหม่ที่ผ่านงานภาพยนตร์มาผ่านซีรีส์มาผ่านละครมาหลายๆอย่างเขาก็อาจจะช่วยเราในจุดที่เขาแบบไม่ได้ตั้งใจเลยด้วยซ้ำอ่ะเราก็เลยแบบพุชอัพตัวเองขึ้นมาได้
ทำอะไรกันอะ อบอุ่นว่ะ ได้ไหมเสียงนุ่มอะเทค2ครับ มาทั้งวันพูดว่า ทำอะไรกันอ่ะ เสร็จปุ๊บกลับบ้านเดี๋ยวไปรอทุกคนขอดูถุง จุง อันนี้ปูพ่นไฟเขาใส่กล่องไปหมดแล้วแวะร้านไหนก็ไม่รู้ดูจนมากเจอกุ้งมาจนมาก โอ้หลุดเลย อยากพูดเยอะกว่าในบทอย่างเงี้ยการเป็นคนอบอุ่นเนี่ยยากสุดเลย เราก็ต้องแบบหาคาแรคเตอร์ให้ตัวเองครับว่าจะเป็นใครดีอะไรเงี้ยแล้วก็ไปดูหนังหลายๆเรื่องแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ฉันคิดว่าเหมาะกับการเป็นต้นแบบของคาแรคเตอร์เนี่ยคือพี่ก้องสหรัฐแทนคุณเนี่ยจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการต่อสู้กับคำพูดของแบบคนอื่นที่แบบมาจิกกัดเราอะไรเงี้ยเราชอบสู้ตรงนั้นมากแล้วรู้สึกว่ามาซี่เอาอีกอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือคาแรคเตอร์ของแทนคุณนะที่แบบว่าเรามันคล้ายๆกับตัวออฟอะสมมติว่าถ้าไอ้ไบร์ทมันนอกบทมาอะไรเงี้ยคำพูดที่แบบกวนตีนจิกกัดมาเงี้ยเราก็ต้องตอบโต้ไปบ้าง5 ปีสำหรับคุณนี่นานไหมครับ แล้วเมื่อก่อนทีนี้กดตีนกว่า ก็นานนะครับ อันนี้คือผมถือพวกนั้นผมต้องมาวางตรงนี้นั่นผมว่านี่ ก็นานนะครับ ก็นานนะครับ แล้วก็เงยขึ้นมามองมันสำหรับคนรอ สำหรับคนรอ มองดิก็ติ้งกับอธิบายก็นานนะครับ ก็นาน กู นะ ไม่เคยสู้มันได้สักซีนเลย เนี่ยแล้วก็นานนะครับสำหรับคนรอ จริงๆเวลาคิมกับแทนเข้าซีนด้วยกันน่ะมันจะมีความเหมือนเวลาแบบมองตากันแล้วแบบมีแบบสายฟ้าช็อตแบบตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือบางทีมันอาจจะไม่ได้นอกด้วยบทแต่ว่าแบบเราจะมีความคอมเมนต์กันตลอดเวลาไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามมันจะภาษากายหรือว่าสายตาอะไรแบบสนุกครับเข้ากับพี่ออฟสนุกครับตีกันแทบทุกซีนครับ เลิศจริง ที่คุณคนเดียวกันที่คุณซ้อมแน่นขนาดนี้ คืออ่านมาแล้วครับอ่านมาแล้วแต่ว่า make sure เฉยๆ make sure แบบปรับคำให้เข้าปากจากที่เมื่อกี้เล่นไปเพราะว่าซีนมันต่อเนื่องกันไม่ได้เกี่ยวเลยที่ผมอยู่ดีๆผมจะมาเพิ่งมาอ่านไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่อาจจะเข้าใจผิด เทคเดียวผ่านแน่นอน เข้มมาขนาดนี้ ไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจต้องดูอาจจะเป็นที่ตากล้อง2พี่ชื่อปูเหมือนเดิมลองดู ลองดู โอเค เนี่ยเขาพูดเยอะเขาไม่เชื่อแล้วนะ ไม่ต้องแก้ตัวไม่ต้องแก้ตัวจริง คือออฟจะเป็นเหมือนพวกแบบคนใกล้ตัวที่คอยหวงตลอดทั้งที่นางเอกมองไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะหวงแล้วก็ขวางเท่าที่จะรู้เพราะเขาอะรู้สึกว่าคนนี้จะมาเจตนาไม่ดีกับคนที่เขารักหรือเปล่าแล้วเวลาฉากที่ผู้ชาย2 คนปะทะกันอะมันสนุกคือเขาไม่ต้องปะทะกันโดยการเขาไม่ต้องปะทะด้วยการชกกันนะแต่เขาปะทะด้วยการพูดเรื่องงานเพราะไอ้ออฟมันเล่นเป็นโปรดิวเซอร์และไบร์ทเล่นเป็นตัวซัพพลายเออร์เขาจะต้องคุยงานอยู่แล้วเขาจะคุยกันเรื่องงานแล้วก็โต้คารมกันหรือบางครั้งเขาจะมองหน้ากันแล้วก็ตัวไบร์ทเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วอ่ะเขาก็จะแบบว่าเขาชอบนางเอกอ่ะสนุกมีเนี่ยถ่ายไปไม่เยอะนะ 4-5 ซีนแต่สนุก คุณแทนไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับคุณไว้ใจผมได้ไม่แน่นะครับผมกับนับอาจจะรู้จักกันมากกว่าที่คุณคิดก็ได้ ไม่เคยเห็นคุณคิมเลยเพิ่งรู้จักกันเหรอครับรู้จักกันได้ยังไงแล้วคุณเกี่ยวอะไรกันนับ นี่คุณมาคุยงานหรือคุณมาสัมภาษณ์ผมกันแน่ครับ นับเขาเป็นคนไม่ค่อยไว้ใจใครอะครับถ้าเขาเลือกที่จะไว้ใจคุณผมก็อยากรู้จักคุณมากขึ้นว่าไว้ใจได้หรือเปล่าผมเป็นห่วงเขาไว้วันหลังเนี่ยเราไปกินเหล้าด้วยกันหน่อยไหมครับผมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณเยอะเลย ถ้าผมว่างนะครับ เดี๋ยวผมช่วย ไม่เป็นไรของผม ของผมเหมือนกัน
ของผม มีอยู่ซีนหนึ่งออฟเกือบพาดาวิกาตายนะคะเขาได้เล่าว่าเขาไม่ได้เล่าหรอคะคือชีวิตดาวิกาอยู่ในกำมือของออฟแล้วไม่ใช่ของใหม่คนเดียวนะพี่กู่มาด้วยมันเป็นซีนขับรถนะคะออฟเนี่ยด้วยความที่ต้องมองใหม่พอเขามองปุ๊บเขาก็ไม่มองทางพอเขาไม่มองทางปุ๊บมือเขาก็ไปอย่างนี้ค่ะทุกคนลงข้างทางค่ะแล้วดาวิกาก็คืออยู่ข้างซ้ายโชคดีมากค่ะที่แบบข้างทางมันไม่ได้มีเสาไฟหรือไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็แบบพอลงปุ๊บเขาก็กระชากรถกลับมาโผล่ไปอีกเลนนึงแล้วก็ค่อยกลับไปอีกเลนนึงอย่างเงี้ยหนูแบบสุดท้ายแล้วใหม่พูดกับออฟว่าออฟฝากแม่ด้วยนะแม่ฉันอะฉันฝากกับเธอเลยนะเพราะว่าฉันไม่รู้ว่าเพราะว่าน้ำใหม่ก็คือแบบขาไม่มีแรงทุกคนเงียบในรถตากล้องก็คือกล้องกิ้งไปมาแล้วทุกคนก็แบบทำตัวไม่ถูกเหมือนมันเป็นโมเมนต์ของชีวิตออฟเธอต้องดูแลฉันตลอดไปนะโอ้เสียวเกือบลงมาแล้ว คนนั้นเขาตื่นเต้นคนนั้นเขาแบบไม่ชอบทางเล่นเฟิร์มไงทางชอบแบบตลกปกฮา การแสดงก็ได้ เล่นได้เป็นพระเอกหนังนะ แต่ถ้าไม่มีใครเห็นค่าเขา ผมก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องอยู่ที่นี่ ไปพี่ใจแก้วมองไม่ออกก็ออกปะออกไม่หน่อยไปทางโน้นเลยวะถ้ามันออกกูก็ออกพวกมึงจะออกกูออกไปให้หมดอีกที่เราเคยมองดาวด้วยกัน